สดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล3ที่น่ารักทุกคนนะคะและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่กับเด็กๆในตอนนี้นะคะในสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแจนอีกเช่นเคยค่ะในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะเด็กๆลองพูดตามครูดูสิคะสัปดาห์นี้หนูเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนอีกสัก1 รอบสิคะสัปดาห์นี้หนูเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะและในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยเช่นกันแต่ว่าเพลงของคุณครูนั้นจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเด็กๆพร้อมที่จะไปดูกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเฮ้ชาวนาไปพบกับนายสัญญาณไฟจราจรกันเถอะสัญญาณไฟจราจรช่วยบอกฉันทีช่วยบอกฉันทีเมื่อไรต้องไปเมื่อไรต้องไปและเมื่อไรฉันต้องรอและเมื่อไรฉันต้องรอเมื่อฉันสีแดงพวกเธอต้องหยุดแดงแดงหยุดแดงแดงหยุดเมื่อฉันสีแดงพวกเธอต้องหยุดแดงแดงหยุดเมื่อฉันสีแดงพวกเธอต้องหยุดแดงแดงหยุดแดงแดงหยุดเมื่อฉันสีแดงพวกเธอต้องหยุดแดงแดงหยุดสัญญาณไฟจราจรสัญญาณไฟจราจรช่วยบอกฉันทีช่วยบอกฉันทีเมื่อไรต้องไปเมื่อไรต้องไปและเมื่อไรฉันต้องรอและเมื่อไรฉันต้องรอเมื่อฉันสีเขียวไปได้ปลอดภัยเขียวเขียวไปเขียวเขียวไปเมื่อฉันสีเขียวไปได้ปลอดภัยเขียวเขียวเขียวไปเมื่อฉันสีเขียวไปได้ปลอดภัยเขียวเขียวไปเขียวเขียวไปเมื่อฉันสีเขียวไปได้ปลอดภัยเขียวเขียวเขียวไปสัญญาณไฟจราจรสัญญาณไฟจราจรช่วยบอกฉันทีช่วยบอกฉันทีเมื่อไรต้องไปเมื่อไรต้องไปและเมื่อไรฉันต้องรอและเมื่อไรฉันต้องรอเมื่อฉันเป็นสีเหลืองฉันกำลังจะเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองเปลี่ยนเมื่อฉันเป็นสีเหลืองฉันกำลังจะเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเปลี่ยนเมื่อฉันเป็นสีเหลืองฉันกำลังจะเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองเปลี่ยนเมื่อฉันเป็นสีเหลืองฉันกำลังจะเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเปลี่ยนขอบคุณนายสัญญาณไฟจราจรมันมีประโยชน์มากใช่ไหมชาวนาแล้วเจอกันใหม่เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆพอจะทราบหรือยังคะว่าในเพลงเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะเก่งมากเลยค่ะพูดถึงเรื่องสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมคะและมีเด็กๆคนไหนจำได้บ้างคะว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมีทั้งหมดกี่สีนะกี่สีนะคะ3 สีใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะและมีสีอะไรบ้างคะสีแดงสีเหลืองสีเขียวใช่ไหมคะแล้วเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าสีแต่ละสีเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไงกันบ้างเก่งมากเลยค่ะสัญญาณจราจรสีแรกคือสีอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะสีเขียวใช่ไหมคะเมื่อเราเห็นสัญญาณไฟจราจรสีเขียวเราต้องทำยังไงคะใช่ค่ะสีเขียวนะคะก็คือเป็นสัญญาณที่ปล่อยให้รถหรือว่าคนขับผ่านไปได้นั่นเองค่ะสัญญาณไฟจราจรสีต่อไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นสีอะไรกันคะเก่งมากเลยค่ะสีเหลืองใช่ไหมคะสีเหลืองเป็นสัญญาณแจ้งเตือนให้รถชะลอความเร็วเพื่อเตรียมหยุดรถ
สัญญาณไฟจราจรสีสุดท้าย เด็กๆคิดว่าเหลือสีอะไรคะ สีอะไรนะ ถูกต้องค่ะ สีแดงใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นสีแดงเราต้องทำยังไงคะ สีแดงนะคะ เป็นสัญญาณแจ้งเตือนให้ผู้ที่ใช้รถ หยุดรถหรือห้ามผ่านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัญญาณไฟจราจรของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดกี่สีนะ3 สีใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆซ้อนรถคุณพ่อคุณแม่หรือว่านั่งกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็อย่าลืมสังเกตสัญญาณไฟจราจรแต่ละสีนะคะ ว่าให้ปฏิบัติยังไง เมื่อเด็กๆเห็นแล้ว เด็กๆก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย